สำนักข่าวต่างประเทศรายงานว่านาโต้เร่งเสริมประสิทธิภาพและความร่วมมือระหว่างสมาชิกโดยกองทัพสวีเดนซึ่งคาดว่าจะถูกประกาศสถานะสมาชิกอย่างเป็นทางการในอีกไม่กี่วันข้างหน้าได้เข้าร่วมการซ้อมรบทางอากาศกับนาโต้เมื่อวานนี้ที่เมืองโบโดทางตอนเหนือของนอร์เวย์เพื่อทดลองใช้ศูนย์ปฏิบัติการทางอากาศร่วมนอร์ดิกเป็นครั้งแรกนับเป็นเวลาแห่งประวัติศาสตร์ที่สวีเดนและฟินแลนด์หันหลังให้กับนโยบายไม่ฝักใฝ่ฝ่ายใดอันยาวนานเข้าร่วมนาโต้หลังรัสเซียบุกยูเครนเมื่อ2 ปีก่อนโดยการฝึกครั้งนี้มีทหารเข้าร่วมมากกว่า 20,000 นายจาก 14 ประเทศสมาชิกนาโต้รวมถึงอิตาลีอเมริกาฝรั่งเศสอังกฤษเนเธอร์แลนด์และสหรัฐการซ้อมรบจะใช้เวลา 12 วันในพื้นที่ทางตอนเหนือของนอร์เวย์สวีเดนฟินแลนด์ไม่ไกลจากชายแดนรัสเซียส่วนโปแลนด์กองกำลังนาโต้กำลังฝึกปฏิบัติการข้ามแม่น้ำวิสตูลาที่เมืองคอเซเนียโวการฝึกดังกล่าวเป็นส่วนหนึ่งของการฝึกดราก้อน 24 ของกองกำลังพันธมิตรที่นำโดยสหรัฐโดยมีทหารประมาณ 4,500 นายและรถถังเกือบ1,000 คันเข้าร่วมอีกทั้งเป็นส่วนหนึ่งของการฝึก Steadfast Defender 24 การฝึกทางทหารที่ใหญ่ที่สุดของนาโต้นับตั้งแต่สงครามเย็นที่ออกแบบมาเพื่อทดสอบการป้องกันเมื่อเผชิญกับสงครามของรัสเซียยูเครนนอกจากนี้ยังมีทหารนาโต้อีก 20,000 นายเตรียมพร้อมเข้าร่วมการซ้อมรบในส่วนของโปแลนด์เพื่อแสดงให้เห็นว่านาโต้พร้อมรบและทำสงครามกับรัสเซียและสามารถปกป้องประชาชนพร้อมทั้งปกป้องดินแดนทุกส่วนของพันธมิตรได้อีกด้านหนึ่งโปแลนด์ตกลงที่จะซื้ออาวุธต่อต้านรถถังหลายพันชิ้นจากซาบบริษัทผลิตอาวุธของสวีเดนโดยนายวลาดิสลาฟโคซิเนียกคามิสรัฐมนตรีกลาโหมโปแลนด์ประกาศข้อตกลงดังกล่าวในการแถลงข่าวเมื่อวันจันทร์ที่กรุงวอร์ซอขณะที่การต้อนรับการเยือนของนายพลพอลจอห์นสันรัฐมนตรีกลาโหมสวีเดนสัญญาดังกล่าวเป็นการซื้อปืนข่าวกุสตาฟ M4 ปืนไรเฟิลไร้แรงสะท้อนขนาด 84 มิลลิเมตรหลายพันกระบอกรวมถึงลูกกระสุนหลายแสนลูกมูลค่าประมาณ 1,620 ล้านดอลลาร์หรือราว 58,000 ล้านบาทโดยข่าวกุสตาฟ M4 ได้รับการออกแบบมาเพื่อต่อสู้กับยานเกราะสมัยใหม่ทุกประเภทมีระยะการยิงสูงสุดประมาณ 1,000 เมตรและมีประสิทธิภาพในการทำลายรถถังรัสเซียโปแลนด์กำลังเพิ่มการใช้จ่ายด้านกลาโหมเป็นมากกว่า 4% ของ GDP ของประเทศในปีนี้และวางแผนที่จะเพิ่มขนาดกองทัพเป็น 2 เท่าภายในปี 2578 ขณะเดียวกันความเห็นของเอ็มมานูเอล มาครงประธานาธิบดีฝรั่งเศสเกี่ยวกับความเป็นไปได้ที่จะส่งทหารนาโต้เข้าไปยังยูเครนนั้นเสี่ยงกำลังผลักโลกเข้าสู่หอบเหวแห่งสงครามนิวเคลียร์จากคำเตือนของบิ๊กข่าวกรองรัสเซียจากที่เมื่อสัปดาห์ที่แล้วมาครงเปิดประตูสำหรับการที่บรรดาชาติยุโรปจะส่งทหารเข้าไปยังยูเครนแต่เขาแสดงท่าทีระมัดระวังบอกว่ายังไม่มีความเห็นเป็นเอกฉันท์ในขั้นนี้ต่อมาสหรัฐและพันธมิตรหลักๆในยุโรปก็ตีตัวออกห่างจากความเห็นของผู้นำฝรั่งเศสโดยบอกว่าพวกเขาไม่มีแผนที่จะส่งทหารภาคพื้นเข้าไปยังยูเครนสำนักข่าวรัสเซียหลายแห่งอ้างคำกล่าวของเซอร์เกย์ นาริชกินหัวหน้าหน่วยข่าวกรองของรัสเซียหรือ SVR ให้สัมภาษณ์กับสื่อว่าเป็นการแสดงให้เห็นว่าทุกวันนี้พวกผู้นำยุโรปขาดความรับผิดชอบอย่างมากในกรณีนี้คือประธานาธิบดีฝรั่งเศสแน่นอนว่าเป็นเรื่องน่าเศร้าที่ได้เห็นและตระหนักว่าปัจจุบันคนระดับสูงในยุโรปและนอร์ทแอตแลนติกมีศักยภาพในการเจรจาระดับต่ำมากน้อยครั้งมากๆที่พวกเขาจะแสดงให้เห็นถึงสามัญสำนึกและถ้อยแถลงนี้อันตรายอย่างยิ่งพวกเขากำลังพาเราเข้าสู่หอบเหวแห่งสงครามนิวเคลียร์ทางนี้หลังเป็นเจ้าภาพการประชุมที่ประเทศยุโรปราว 20 ชาติเมื่อสัปดาห์ที่แล้วมาครงยอมรับว่าไม่มีความเห็นเป็นเอกฉันท์ในการส่งทหารชาติตะวันตกต่างๆเข้าไปในยังยูเครนแต่บอกว่าข้อเสนอนี้ไม่ควรถูกตัดความเป็นไปได้เพื่อรับประกันว่ารัสเซียจะไม่เป็นฝ่ายชนะในสงครามมาร่วมสนับสนุนท็อปนิวส์นำเสนอความจริงได้แล้ววันนี้เพียงกดปุ่ม Super Thanks แล้วเลือกจำนวนเงินตามที่ต้องการได้เลยครับขอบคุณครับ